ใบพัดเครื่องดักพายุวิธีทำใบพัดเครื่องดักพายุเพื่อนมีใบพัดมากมายแต่วันนี้เราจะมาทำแบบนี้กันครับๆแบบหมุนดีและแบบหมุนง่ายจะทำกันเลยครับผม เจาะรูฝาขวดหลอดที่เราตัดเตรียมเอาไว้ตัดชามพลาสติกออกให้เป็นขนาดใบพัดขนาดเท่าไหร่ก็ได้ที่เราต้องการตัดมุมออกให้ใบพัดมันสวยงามแบบว่ามีความฉบเฉี่ยวเราจะมาติดตั้งลงบนสิ่งนี้ฝาและหลอดของเราตอนแรกอะเพื่อนกาวอันนี้ก็ได้ครับเราจะบีบเข้าไปตามรอยที่เราได้ขีดเอาไว้เนี่ยๆและเราก็จะค่อยๆเอาใบพัดใส่เข้าไปให้ตรงจนครบ4ด้านใช้ดีนะรุ่นนี้พัดรุ่นนี้นะมันจะแบบเท่มากๆกับเข้ากับตัวฐานแบบขวดผมจะลองเอามันมาหมุนพร้อมกับเพื่อนๆของมันดูดิใครรู้ว่าทำไมมันถึงหมุนแทบจะไม่ต่างกันคอมเมนต์เด็กๆขอสติกเกอร์ถ้าเธอเคยทำขอรูปภาพ